Dos leyendas del BL tailandés están de vuelta en High BL y este regreso marca un hito. Off y Gon celebran 10 años como una de las parejas más icónicas del género, pero esta vez no con una comedia ligera, sino con Burnout Syndrome, una historia intensa, emocional y llena de fuego, donde el amor y el agotamiento emocional chocan de frente. La química sigue más viva que nunca y en esta entrevista descubriremos cómo vivieron este proyecto y lo que significa volver a un fandom que lleva más de una década con ellos. Si te gusta Offcon y obviamente el BL y el GL, suscríbete y deja tu like y comparte este video con quien también los ama. Así que sean todos bienvenidos porque esto es Off y Gon en la casa de High BL. Comencemos. Hola Latinoamérica y High BL. Yo soy Up. Yo soy Gan. เข็มหมากใหญ่เข็มหมาก เก่งมาก เยอะ Define Burnout Syndrome en 2 palabras. ลึกลับ เกิน2 คำ 2000 años más tarde. เซ็กซี่ Si pudieras intercambiar roles en Burnout Syndrome, ¿de qué personaje elegirías? กันจะเลือกบทของเอมมี่ครับ อ๋อ เป็นอิงเหรอ เป็นอิงเพราะว่าอิงก็ทำงานสบายๆแล้วก็มีเงินให้เพื่อนยืมด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูแบบว่าก็ไม่เครียดดี เพราะว่าจิระเครียดมากอ่ะใช่ครับ อัพขอเล่นเป็น You're so sexy, sexy. เป็นพีมแล้วกันครับอยากดูโรแมนติกบ้างอ่ะอยากดูเป็นคนแบบเฮ้ยแบบกับเนื้อต้องตัวอะไรอย่างเงี้ยแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปคือผมว่าก่อดุไปนิด Son un icono en la moda y han participado en desfiles y semanas de la moda. ¿Dirían que esta experiencia les ayuda a desarrollar su personaje? จริงๆก็ช่วยนะครับ เพราะว่าเรื่องคอสตูมอะไรเงี้ยก็สำคัญต่อตัวละครเหมือนกัน คือตัวก่อนเนี้ยมันจะแบบจะไม่ใส่เสื้อที่เป็นแบบตัดจะเป็นใส่เสื้อที่เหมือนแบบใช้ด้วยเครื่องจักรทั้งนั้นเลย เพราะว่าเขามีความหลังเกี่ยวกับพวกเทเลเมสอะไรอย่างเงี้ยครับมันเลยทำให้เราก็ต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องเสื้อผ้ามากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วโชคดีที่เราเป็นคนชอบแฟชั่นอยู่ครับ ครับส่วนของกันเหรอเรื่องแฟชั่นในตัวจิระมากันว่าด้วยความที่จิระเขาเป็นศิลปินอะไรเงี้ยเขาก็จะมีความเป็นตัวเองสูงมากคือทุกคนถ้าเห็นในซีรีส์ก็จะเห็นว่าเขาเป็นคนที่ชอบงานแบบพวกแบบ craftsmanship หรือว่าอะไรต่างๆที่ทำให้จากคนทำขึ้นงานประดิษฐ์นู่นนี่นั่นจิระแต่งตัวมีความแบบว่าออกแนวจะมีความเฟมินีนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมีแบบขาสั้นเสื้อถักนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับมันก็เอาจริงๆมันทำให้ด้วยลุคจิระแล้วก็ตัวบทอะไรเนี่ยมันสมบูรณ์มากขึ้น ¿Cómo te sentiste al saber que la serie sería un triángulo amoroso, considerando lo diferente de sus trabajos anteriores, donde solo interpretaban a una pareja y cómo afrontaron este nuevo desafío? คือสำหรับออมเนี่ยก็ดีใจนะครับที่มันเป็นแนวทางใหม่ๆที่แบบว่าเราสองคนเนี่ยไม่เคยเล่นเลยมันเหมือนแบบเป็นรักสามเศร้าปกติก็อยู่กันแค่2คนอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มีคนที่3เข้ามามันทำให้รู้สึกว่าเราก็รู้สึกว่าโหอันนี้มันก็เป็นบทบาทใหม่ๆความท้าทายใหม่ๆของเราแล้วก็ได้เป็นดิวเข้ามารู้สึกว่ามันต้องดีแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับส่วนกันรู้สึกโอเคมากๆแล้วก็ใจเพราะว่าก็รู้สึกว่า BL ที่เราเห็นกันนะส่วนมากอะมือที่3มันก็อาจจะมาแบบว่าเป็น นิดๆหน่อยๆ เป็นแบบตัวให้พระเอกแบบกังวลใจจะแย่งได้ไม่แย่งได้อะไรเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้พอมันเป็นรักสามเศร้าแบบจริงจังแล้วก็มีดิวเข้ามาเล่นอีกซึ่งกันเคยร่วมงานกับดิวมาก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เล่นกันบทแบบจริงจังแบบนี้อะไรก็รู้สึกว่ามันก็ได้เห็นเคมีอะไรใหม่ๆทั้งเคมีกันกับปะปีแล้วก็เคมีของกันกับดิวอะไรเงี้ยรู้สึกมันก็เป็นแนวทางที่ถ้าสำหรับตัวนักแสดงเองก็รู้สึกว่ามันดีมากๆที่มันไม่ได้ปิดเราแล้วเราสามารถแบบว่าสามารถเล่นกับทั้งปะปีก็ได้แล้วก็ดิวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
Of, ¿qué aprendiste interpretando a Kong? อืมก่อเหรอก่อก็สอนออฟหลายๆอย่างเลยครับ เรื่องการตัดสินใจที่ขาดครับ การจะทำธุรกิจมันต้องมีความมุ่งมั่นครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่พี่ไปเล่นแล้วรู้สึกไม่ค่อยชอบอีก่อเลยก็คือเหมือนแบบนางจะไม่ค่อยเห็นใจคนรอบข้างอะครับ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าโหมันโหดแต่คนรอบข้างเหลือเกินครับ Gan, ¿qué es lo que más te gusta de los retratos de Gira? ครับกันรู้สึกว่าภาพของจีระอ่ะมันเป็นภาพที่ ดูแล้วมันมีความแบบว่าเคลื่อนไหวแล้วกันลงด้วยสีน้ำแล้วก็มันก็จะมีความแบบแล้วมันสวยอะครับ ถ้าใครเนี่ยหลังจาก EP 3 ใช่ไหม EP 4 EP 5 เนี่ยก็จะได้เห็นภาพของจีระมากขึ้นที่เขาตัดรูปออกแล้ว EP สุดท้ายๆเลยเนี่ยก็จะได้เห็นแบบเต็มภาพเลยก็อยากให้ทุกคนรอดูเพราะภาพสวยมากภาพแบบใหญ่อะใหญ่มาก ใหญ่มาก Dado que la serie cuestiona el uso de la IA en el entorno laboral, ¿cuál es tu opinión sobre el uso de esta herramienta? ¿Cómo podría integrarse adecuadamente en el entorno laboral? ๆโหผมว่า AI เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่มาช่วยเหลือความสบายของเราเนอะณตอนนี้แบบเหมือนทำให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นหลายๆอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องพวก ChatGPT ต่างๆหรือ Generate ต่างๆการ Research ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันช่วยได้ดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าต้องใช้ในปริมาณที่เหมาะสมให้แบบว่าใช้มากจนเกินไปคือถ้าสมมุติว่ามันใช้มากจนเกินไปเนี่ยบางทีเราอาจจะสูญเสียความเป็นตัวเองประมาณนึงอะแล้วก็แบบไปเชื่อไอ้แบบหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเวทดีอะครับว่าเราเชื่อประมาณนี้เราใช้ประมาณนี้เราแบบใช้มากไปก็ไม่ดีนะครับว่ากันรู้สึกว่าอย่างที่แบบปีบอกไปว่าต้องใช้ให้เหมาะสมแต่ว่า AI เนี่ยมันก็การเรียนรู้มาจากคนทุกคนมาก่อนบนโลกมาก่อนอะไรเงี้ยกันก็ว่าอย่างที่แบบปีบอกก็คือมันต้องใช้ให้เหมาะสมแต่ว่าเราก็ใช้ในทางที่มันดีอ่ะมันก็จะโอเคแต่ถ้าเราใช้ในทางที่ไปเอาอันนู้นอันนี้มาหรือว่าไปก๊อปอันนี้งานของคนอื่นอะไรกันว่ามันไม่เหมาะสมแต่ก็เป็นสิ่งที่ตอนนี้เข้ามาช่วยแบ่งเบาให้เราเบาขึ้นอะไรเงี้ยก็ต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมครับ Esto es This or That con Heidiel. El día de hoy veremos qué tan compatibles después de años siguen siendo Off y Gon. Ellos responderán rápidamente que prefieren entre dos opciones, café o té, Coffee temprano por la mañana o tarde por la noche, Late Night playa o montaña, Beach perros o gatos, Dog dulce o salado. Sweet สวีทครับ Llamada telefónica o mensaje de texto. โฟนคอลครับ Improvisar o ceñirse a un guión. Improvise ยึดตามบท Actuar drama o comedia. Comedy Grabar de día o de noche. Day ไอ้ หรอคิวไหนมึงชอบหรอ ก็ไม่เป็นไรก็เลิกตื่นฉากไง ตื่นฉายนะ Interpretar a un héroe o un villano. นี่แหละที่ตรงข้ามหมดเลยยูเวน ¿Qué héroe o villano te gustaría ser? ของกันจะเป็นฮีโร่ ไอรอนแมน ถ้าเป็นฮีโร่นะถ้าสมมุติว่าออฟเล่นเป็นฮีโร่นะออฟจะเลือกเดอะแฟลชแล้วก็ถ้าเป็นตัวร้ายอยากเล่นเป็นวีนอม ¿Qué frase les gustaría aprender en español? คิดถึง Yo โจ te เจ extraño. ตราโย Yo Yo te extraño extraño.โย Yo เต te extraño ที่บ้านมีแมวไหม Ah, No, ¿tienes gato en tu casa? ¿Tienes
Tiene. Tiene. Tienes Tiene. un Un gato gato อันนี้ต้องแปลว่าแมว en en tu tu casa. casa Yes. casa. Tienes Yao, yao. un gato en tu casa. Tienes un gato Grato. es En tu casa. en En Un- tu un casa. Casa. en un casa Casa. อู้ยากยาก again Ye tienes un gato en tu casa. ¿Algún mensaje para sus fans en Latinoamérica? โอเคครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับแฟนๆนะครับที่สปอร์ตเราสองคนนะครับ แล้วก็เราสองคนดีใจมากๆที่มีพวกคุณนะครับคอยซัพพอร์ตแล้วก็เอ็นดูเราสองคนครับ ครับผมก็ดีใจมากๆครับที่ออฟกันก็เดินทางมา10 ปีแล้วครับ ก็เรายังมีคนที่ชื่นชอบเราเยอะมากๆเลย ก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็พวกเขาก็เป็นกำลังใจให้เราแบบทำงานต่อไปเรื่อยๆนะครับคือพอแบบเรารู้แล้วว่าเราทำงานให้ใครดู มันก็ทำให้เรามีกำลังใจในการทำงาน Es hora de decir hasta pronto. Hola Latinoamérica y JBL gracias por apoyarme les quiero adiós Thank you so much, guys. I hope to see you soon. Bye bye. les Thank quiero you, PJ. adiós Les quiero también. Chao.